สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มีสูตรคุกกี้ชาเขียวมาฝากค่ะสูตรนี้เป็นสูตรคีโตวีแกนนะคะไม่ใส่ไข่แป้งนมเนยน้ำมันแล้วก็น้ำตาลค่ะคุกกี้ชาเขียวสูตรนี้นะคะเป็นสูตรกรอบนอกนุ่มในนะคะแล้วก็ดาร์กช็อกโกแลตที่เราราดไปข้างบนเนี่ยก็ทำให้คุกกี้มีความเข้มข้นเพิ่มมากขึ้นนะคะตัวคุกกี้เนี่ยไม่หวานนะคะหวานน้อยแล้วก็ความที่ว่าเราใช้แป้งแอลมอนด์เนี่ยค่ะเขาก็มีความหอมความมันของแป้งแอลมอนด์ด้วยนะคะคือเป็นอะไรที่กลมกล่อมแล้วก็ทำง่ายมากๆเลยค่ะแล้วก็ดีต่อสุขภาพด้วยนะคะเพื่อนๆที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ Subscribe แล้วก็แชร์ให้ด้วยนะคะอย่าลืมไปลองทำทานกันค่ะสวัสดีค่ะ